คนวันนี้ก็กลับมาพบกับนกอีกแล้วนะคะในช่องนกกี้มดค่ะประเทศจากต้นคลิปนะคะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่าวันนี้นกจะมาทำอะไร เราจะมาอันบ็อกซ์ลาแมสกินแคร์กันมีอยู่นะคะที่ได้มานะคะก็คือ2ถุงนี้นะคะแล้วก็กับอีก1กล่องนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าจากที่นกซื้อเนี่ยมีไอเทมอะไรบ้างและราเมนเนี่ยเขาแถมอะไรบ้างโอเคค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาเริ่มนะคะที่ถุงแรกกันก่อนนะคะก็คือถุงนี้นะคะเราก็เปิดไปเลยจ้า Come on ห่อมาในนี้ค่ะก็สไตล์ราเมนนะคะเรียบหรูดูแพงก็เนื่องจากว่าเขามีแคมเปญกี่ปีของเขาอะค่ะครบรอบกี่ปีของราเมนเนี่ยค่ะพร้อมกับทำ Special Promotion นะคะซื้อครบเท่าไหร่แล้วก็จะมีแบบเป็นของแถมไปนะคะในถุงนี้ค่ะนกก็ได้ทำการซื้อนะคะตัว La Mer Treatment Lotion นะคะตัวนี้มานะคะก็ว่าถ้าเป็น La Mer คือตัวนี้คือดีนะคะราคาอยู่ที่ 3,600 นะคะไซส์อยู่ที่100 ml นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าน้ำตกขวดเขียวตัวนี้ค่ะที่นกได้ทำการซื้อมานะคะเดี๋ยวเรามาดู texture กันนะคะเขาก็จะมีตัวซีลนะคะไว้ให้เปิดมาก่อนคือเห็นแล้วแบบราเมนคือไปดูรีเสิร์ชมาค่อนข้างเยอะนะคะว่าใช้อะไรดีควรที่จะซื้ออะไรดีนะคะคือเขามีบอกว่าตัวนี้น่าซื้อที่สุดแล้วนะคะในตระกูลราเมนแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องผิวขาดน้ำนะคะและให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ช่วยให้หน้าเนี่ยเรียบเนียนนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้ดูนะคะแล้วถ้าดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกจ้าส่วนของแถมนะคะที่เขาให้มาพร้อมกันนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเขาให้ moisturizing cream มาด้วยนะคะเป็นของ Creme de la Mer นะคะตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวติ๊กครีมนะคะที่เวลาใช้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการวนๆนะคะเหมือนวอร์มเขาก่อนนะคะวอร์มจนให้น้ำครีมมันแตกแล้วก็ค่อยแถบลงไปที่หน้านะคะส่วนนี้จะเป็นแบบเป็นซอฟต์ครีมนะคะก็ไม่ใช่ติ๊กครีมที่เราจะต้องมาวนให้ตัวน้ำมันแตกนะคะอันนี้ก็จะเกลี่ยง่ายเกลี่ยได้เลยนะคะแล้วก็มาได้อีกหนึ่งตัวค่ะที่เขาแถมมาจะเป็น The Revitalizing Hydrating Serum นะคะตัวนี้เนี่ยเราเคยรู้จักกับคนขายราเมนเขาบอกว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยถ้าในตระกูลเซรั่มทั้งหมดของราเมนนะคะตัวนี้คือถูกสุดแล้วก็ดีที่สุดคือแบบน่าใช้มากที่สุดแล้วกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นดีกลิ่นเหมือนอยู่สปาเลยค่ะเนื้อเซรั่มเขาก็ค่อนข้างซึมเร็วนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะน่าจะโอเคนะคะเสร็จแล้วเรามาดูอีกถุงนึงค่ะว่านกได้ทำการซื้ออะไรมาบ้างอีกถุงนึงนะคะเช่นกันถุงนี้คือถุงของแถมค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเรื่องของแถมเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเรามาเปิดกล่องนี้กันก่อนดีกว่านะคะว่ากล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะว้าวนี่ค่ะเป็นกระเป๋าราเมนนะคะนี้นะคะก็จะเป็นตัวกดนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะจริงๆแล้วมันจะต้องมีกระเป๋าราเมนเป็นโพสต์ราเมนใบสีขาวตัวหนึ่งแต่ว่าสินค้าหมดก็เลยไม่ได้แถมมานะคะส่วนของที่นกซื้อมานะคะในเซตนี้ก็จะมี
เลยจ้านกซื้อ Moisturizing Cool Gel Cream มาจะลองให้โอกาสในตระกูลเคลมเดลาแมร์เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยใช้ตัว Cool Gel นะคะว่าประสิทธิภาพที่ทุกคนพูดกันว่าเคลมเดลาแมร์มันดีเนี่ยมันดีจริงๆไหมนะคะอ่ะเรามาลองตัวคูลเจลเนี่ยน่าจะเหมาะกับเมืองไทยแล้วก็ซึมซับได้ง่ายนะคะเราไม่ต้องมานั่งวอร์มอะไรเลยแพ็กเกจเขาก็จะมาหรูหรามาหาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะคูลเจลน่าจะโอเคเลยค่ะกลิ่นเหมือนอยู่สปาเลยค่ะโอ้ชอบมากเสร็จแล้วค่ะคืออันนี้เนี่ยน้องจะซื้อในเซตที่เป็นเซต 10,000 บาทก็จะมีในส่วนของน้ำตัวโลชั่นตัวนี้อีก1 ขวดนะคะก็เห็นว่าดีก็เลยซื้อมาเลยค่ะ2 ขวดใช้กันไปให้หน้าฉ่ำให้หน้านุ่มให้หน้าแบบอิ่มฟูน้ำไปเลยค่ะThe Treatment Lotion Hydrating Mask ตัวนี้นะคะทั้งหมด2 mask ด้วยกันนะคะก็จะเป็น2อันนี้นะคะในส่วนของแถมกันจ้าว่าของแถมเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะของแถมอันแรกนะคะในเซตนี้ก็จะมีโอ้ยดีจังเลยเป็นกระเป๋าค่ะกระเป๋าเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะของเราเอาไว้พกพวกตัว travel set นะคะใส่ลงไปแล้วก็ใช้แล้วก็จะแถมตัว Cool Gel Cream มาอีกนะคะเป็นไซส์7 ml นะคะตัวนี้ก็ถือว่าแถมเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็แถมเจ้ากระปุกจิ๋วมาอีกค่ะเป็น Moisturizing Cream นะคะแล้วก็ตัว Soft Cream นะคะก็มี Thick Cream กับ Soft Cream แถมมาอีกนะคะอย่างละ1 กระปุกส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Concentrate อีก1 หลอดนะคะไซส์3 ml นะคะแล้วก็แถมตัว Moisturizing Hydrating Serum นะคะตัวนี้ที่น้องบอกว่าเป็นเซรั่มที่แบบดีๆนะคะแล้วก็ตัวโลชั่นตัวนี้ค่ะ Treatment Lotion เหมือนกันนะคะเหมือนกับปุ๋ยที่ซื้อมาแถมตัว15 ml มาให้นะคะตัวนี้ดีจังแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะของแถมก็จะเป็นตัวนี้อยากใช้ตัว Incentive Revitalizing Mask ตัวนี้อยากลองมากๆเลยเอาไว้เดี๋ยวลองตัวนี้เสร็จแล้วจะมาบอกเพื่อนๆว่าน่าลองซื้อไซส์ตัวใหญ่มาใช้หรือเปล่านะคะเอาละค่ะทั้งหมดอันนี้นะคะก็จะเป็นอันบ็อกซ์ลาแมร์ทั้งหมดที่นกได้ทำการซื้อตัดภาพมาที่ insert นะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่นกซื้อมาพร้อมกับของแถมมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตามนี้เลยค่ะเป็นแมสนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลของแถมนะคะทั้งหมดตรงนี้เลยแล้วก็จะเป็นตระกูลเคลมเดลาแมร์ทั้งหมดนะคะที่นกได้มาแล้วก็พร้อมกับซื้อมาตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นลาแมร์ทรีทเมนต์โลชั่นนะคะ2 ขวดตัวนี้นะคะแล้วก็พร้อมกับกระเป๋าใส่ travel size นะคะกำมะหยี่ของลาแมร์แล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ของลาแมร์ตัวนี้จ้าเอาละค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งของซื้อแล้วก็ของแถมนะคะนกได้ทำการอันบ็อกซ์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมีสกินแคร์ตัวไหนเด็ดตัวไหนน่ารอเดี๋ยวจะไปทำการซื้อแล้วก็จะมาดูให้ฟังนะคะว่าน่าซื้อหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย